เป็นการรวมพลังมุสลิมปกป้องสถาบันโดยท่านจุฬาราชมนตรีนะครับนำเปิดงานขอพรดุอาเพื่อให้ชาติร่มเย็นทุกศาสนาอยู่ภายใต้ร่มพระบารมีนะครับเช้าวันนี้นายอาสิทธิ์พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานรวมพลังมุสลิมปกป้องสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ก็มีชาวไทยมุสลิมจำนวนมากเข้าร่วมกิจกรรมณหอประชุมศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับอย่างที่เห็นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ New Normal ด้วยเหลืองอารามนะฮะน่าชื่นชมมากซึ่งก่อนหน้านี้สำนักจุฬาราชมนตรีสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ออกแถลงการซึ่งระบุได้กำหนดจัดงานรวมพลังมุสลิมปกป้องสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ในวันนี้นะครับ10 พฤศจิกายน 2563 จริงๆทั่วประเทศนะครับแต่วันนี้กิจกรรมที่ถ่ายมาเนี่ยก็คือกิจกรรมที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติถนนคลอง 9 แขวงคลอง 10 เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึงเที่ยงก็เพิ่งเสร็จกิจกรรมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดการรวมพลังครั้งนี้บอกว่าอย่างนี้นะครับ 1. วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยที่สำคัญยิ่งเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยมุสลิมนับจากอดีตถึงปัจจุบันทั้งนี้พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกศาสนาอิสลามจึงส่งเสริมให้แสดงความกตัญญูและสำนึกในบุญคุณของผู้มีพระคุณโดยเฉพาะผู้ที่ช่วยทำนุบำรุงความเจริญของศาสนาเพื่อให้พี่น้องมุสลิมได้ร่วมกันขอพรหรือดูอาให้สังคมและประเทศชาติมีความร่มเย็นเป็นสุขข้อ 2. สำนักจุฬาราชมนตรีตระหนักดีว่าปัจจุบันสังคมไทยมีความขัดแย้งและความเห็นต่างทางการเมืองสูงสำนักจุฬาราชมนตรีและองค์กรศาสนาอิสลามทุกระดับเป็นองค์กรศาสนาที่ต้องดำรงความเป็นกลางทางการเมืองอย่างไรก็ตามเราตระหนักว่าคู่ขัดแย้งทางการเมืองทุกฝ่ายขณะนี้นั้นต่างมีจุดยืนที่เห็นตรงกันในการปกปักรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อเป็นสถาบันหลักในสังคมไทยสืบไปดังนั้นเพื่อเป็นการหาทางออกให้สังคมไทยจึงขอเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเปิดพื้นที่เพื่อการพูดคุยหาทางออกให้สังคมอย่างมีไมตรีจิตและเคารพการแสดงความคิดเห็นของทุกภาคส่วนและประการสำคัญพึงระลึกว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องล้วนเป็นคนไทยด้วยกันให้มีการอำนวยความยุติธรรมแก่ทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันเพื่อสร้างความสงบสันติให้เกิดขึ้นในสังคมไทยโดยเร็ววันครับ